อันไหนเอาลบให้เขาเลือกเอา10 ชิ้นให้ฟรี1นะฟรี1จ้าเก้าอะไรอีกไหมใส่กุ้งใส่กุ้งสาหร่ายใส่กุ้งและสาหร่าย2 อัน100จ้าต้มยำต้มปลาเล็กกล่องใหญ่จ้า100 บาทส่งด้วยเหรอไอ้จ้าหาไอ้จ้าเขาจะส่งไปลาดใหญ่มาครับสไปซี่โอเคธรรมดาได้เลย
ก็พิเศษเป็นน้อยเหมือน ใช่ เดิม ใช่พิเศษเป็นเหมือนเดิมเรียบร้อยขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ this pandan custard this egg custard this chili paste Thailand we say ฝอยทองวิชิเก้น